ข้อนี้บอกว่าจากข้อที่ผ่านมาอัตราเร็วที่จุด B กับจุด F มีค่าต่างกันเท่าใดอัตราเร็วที่จุด B กับจุด F มีค่าต่างกันเท่าไหร่พี่ไม่ต้องลบกระดาษเลยเพราะเขาบอกว่าข้อที่ผ่านมาก็ข้อนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องการหาอะไรนะครับเขาถามถึงอัตราเร็วที่จุด B กับจุด F เราต้องหาอัตราเร็วที่จุด B ก่อนใช่ไหมแล้วเราก็ต้องหาอัตราเร็วที่จุด F ใช่ไหมก่อนใช่ไหมครับเราถึงจะสามารถที่จะหาว่ามันต่างกันแค่ไหนนะครับอัตราเร็วที่จุด B กับจุด F นะครับพี่บอกแล้วเราจะหาอัตราเร็วที่จุดใดจุดหนึ่งเราหาณจุดตรงนั้นไม่ได้เพราะเราไม่มีข้อมูลเพียงพอที่ว่าแบบระยะทางตรงนี้เท่าไหร่หรือระยะทางตรงนี้เท่าไหร่ใช่ไหมเราทำยังไงแล้วหาอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับระหว่างจุดข้างๆมันก็คือให้มันอยู่ตรงกลางนั่นน่ะเป็นอัตราเร็วเฉลี่ยที่ดีที่สุดที่เราหาได้แล้วล่ะนะครับที่ดีที่สุดนะเราจะหา v ที่จุด b ที่ดีที่สุดก็คือหาช่วง a ถึง c เลือกดีที่สุดแล้วที่หาได้มันไม่มีข้อมูลเพียงพอที่หาณจุดนั้นพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้น v ที่จุด b เนี่ยนะครับมันคือ v เฉลี่ยนะของ a ถึง c v เฉลี่ยของ a ถึง c ทำนองเดียวกัน v ที่จุด f นะมันคืออะไรมันคือ v เฉลี่ยของจุดอะไรข้างๆมันนะครับ e ถึง g นะเนาะนะครับนี่คือหาอัตราเร็วณจุดนั้นหาจากอัตราเร็วเฉลี่ยของจุดข้างๆมันนะครับคราวนี้ v เฉลี่ยของ a ถึง c มันคืออะไรเราก็เลยต้องหาว่าที่จุด c เนี่ยมันชี้ที่ตรงไหนนะครับเราก็หาเหมือนกับที่เมื่อกี้เราหาจาก a ถึง f นั่นแหละนะครับแต่อันนี้เป็น a ถึง c แค่นั้นเองจุด c เนี่ยชี้ที่5 เซนติเมตรโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือ s ใช่ไหมหารด้วย t s ของ a ถึง c t ก็คือจาก a ถึง c อย่างเงี้ยเนาะนี่เป็นประโยชน์ของเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเลยว่ามันเนี่ยการเคลื่อนที่มันจบไปละแต่เราสามารถมาคำนวณความเร็วหรืออัตราเร็วในข้อนี้เนี่ยได้ทีหลังจากข้อมูลที่มันจุดอยู่บนไอ้แถบกระดาษ s ถึง a ถึง c เนี่ยมันคืออะไรมันคือเอา5 เซนติเมตรใช่ไหมลบ2 เซนติเมตรหารด้วยกี่ช่วงหารด้วยเวลาสำหรับเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเราก็นับช่วงดู1ช่วง2ช่วงนะครับก็กลายเป็น2คูณกับ1ส่วนด้วย50หน่วยเป็นวินาทีนะข้างบน5ลบ2ได้3 เซนติเมตรถูกไหมครับหารด้วย2ใช่ไหมแล้วก็คูณ50ขึ้นไปนะครับหน่วยเป็นเซนติเมตรต่อวินาทีก็ได้150หาร2กลายเป็น75 เซนติเมตรต่อวินาที75 เซนติเมตรต่อวินาทีเนาะนี่คือ v ที่จุด b ที่จุด b ถ้าเป็น v ที่จุด f บ้างเราบอกแล้วว่ามันคือ v เฉลี่ยตั้งแต่จุด e ถึงจุด g นะจุด e ถึงจุด g เพราะฉะนั้นมันก็คือ s ของจุด e ถึงจุด g หารด้วย t e ถึง g ใช่ไหมงั้นเราต้องหาจุด e กับจุด g ละเราดูโจทย์นะตรงนี้เนี่ยนะครับ e มันชี้ที่ 9.5 เซนติเมตรแล้ว g ชี้ที่ 16g ชี้ที่ 16เพราะฉะนั้นใน s ระหว่างจุด e ถึงจุด g เนี่ยมันคือ16ใช่ไหมลบด้วย 9.5 หน่วยเป็นเซนติเมตรหารด้วยเวลากี่ช่วง1 2ช่วงนะครับ2ช่วง1หาร50นั้น2ช่วงกลายเป็น2ส่วน50อย่างนี้นะข้างบนได้แหละได้ 6.5 หาร2คูณกับ50 6.5 หาร2คูณกับ505 6 5 25ทด2 5 6 30กลายเป็น32หาร2ถูกไหมเท่ากับ162.5 เซนติเมตรต่อวินาทีใช่ไหม162.5 เซนติเมตรต่อวินาที
แล้วเขาถามอะไรเขาถามว่า vf v ที่จุด b ห่างจาก v ที่จุด f เท่าไหร่นะครับเราก็เอา vf นะลบด้วย vb แล้วกันจะได้ออกมาเป็นบวกนะครับก็ได้ 162.5 ลบด้วย 75 หน่วยเหมือนกันอยู่แล้วไม่ต้องแปลงนะครับหน่วยเหมือนกันอยู่แล้วไม่ต้องแปลงก็ได้เท่าไหร่จุด5ใช่ไหม6เหลือ5กลายเป็น12กับ5กลายเป็น7ใช่ไหม5กับ7ใช่ไหมครับกลายมาเป็นเท่าไหร่87.5 หน่วยเป็นเซนติเมตรต่อวินาทีก็ตอบเลยนะว่า 87.5 หน่วยเป็นเซนติเมตรต่อวินาทีอันนี้โจทย์พิมพ์ผิดนิดนึงนะครับโจทย์ในอันนี้นะครับต้องเป็นเซนติเมตรต่อวินาทีนะไม่ใช่เมตรต่อวินาทีนะครับอันนี้เป็นเซนติเมตรต่อวินาทีก็ตอบเลยนะครับว่า vf ลบด้วย vb เนี่ยเท่ากับ 87.5 ตอบข้อขอไข่นะแต่เปลี่ยนหน่วยนิดนึงเป็นเซนติเมตรต่อวินาทีนะครับไม่ใช่เมตรต่อวินาทีเนอะเห็นไหมหอมปากหอมคอเราเห็นไป2ข้อแล้วนะครับเราเห็นหลักการในการหา v เฉลี่ยไปเรียบร้อยแล้ว v เฉลี่ยระหว่าง2จุดก็คือเอาระยะทางระหว่าง2จุดหารด้วยเวลาระหว่าง2จุดระยะระหว่าง2จุดเนี่ยส่วนใหญ่เราจะหาได้จากจำนวนจุดระหว่างนั้นจำนวนช่วงระหว่างนั้นใช่ไหมครับจำนวนช่วงระหว่างนั้นถ้าจะจำนวนช่วงระหว่างนั้นเนี่ยเท่าไหร่ก็คือคูณด้วย1หารด้วย50นะครับเพราะว่าช่วงหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลา1หาร50วินาทีนะครับ1หาร50วินาทีเสร็จปุ๊บข้อ2เนี่ยเขาถาม v ที่จุดนั้นๆเลย v ที่จุดนั้นเลย v ที่จุดนั้นๆเนี่ยหาได้จาก v เฉลี่ยของจุดข้างๆมันเนาะนะครับเมื่อเราหาเนี่ย v เฉลี่ยของช่วงเนี้ยนะครับตรงกลางของมันเนี่ยนะครับก็คือ v ณจุดนั้นก็น่าจะเป็น v เฉลี่ยของอันนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณว่ามันเท่ากันอย่างนั้นนะครับก็คือ v เฉลี่ยของจุด b มันคือv ที่จุด b เลยมันคือ v เฉลี่ยของ v ที่ a ถึง c นะครับเพราะมันเป็นตัวข้าง a แล้วก็ c b มันอยู่ตรงกลางนะครับโอเคเนอะนะครับพอเข้าใจเห็นโจทย์เห็นภาพโจทย์มากขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันครับ